ก็สวัสดีนะครับ V9 Red Shop นะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็น Skyactiv เบนซินนะครับที่มีไฟเอนจินโชว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่130,000 กิโลเมตรโดยประมาณเนี่ยวันนี้ขึ้นโค้ดอะไรนะครับหลักๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยไฟเอนจินเวลามันขึ้นเนี่ยเราต้องมาเช็คกันนิดนึงคันนี้เนี่ยสแกนมาแล้วเจอโค้ดเดียวนะครับก็คือ P0301 Cylinder 1นะครับ Misfire Detect นะครับก็คือว่าสูบ1มีการจุดระเบิดผิดพลาดซึ่งสาเหตุพวกนี้มีหลายอย่างนะครับก็ต้องไปไล่กันตั้งแต่เบสิกสุดก็จะเป็นหัวเทียนนะครับแล้วก็เป็นพวกเขม่าต่างๆที่เกาะแล้วก็ตัวหัวฉีดเองที่มีปัญหาหรือว่าคอยจุดระเบิดนะครับซึ่งการจุดระเบิดผิดพลาดอย่างที่บอกต้องถามว่าการจุดระเบิดใช้อะไรใช้อากาศใช้เชื้อเพลิงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดเลยก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมแล้วกันว่าหลังจากที่ถอดตัวท่อร่วมออกมาแล้วเป็นยังไงอีกข้อสังเกตหนึ่งที่ผมอยากให้ดูเนื่องจากว่าในกล้องเนี่ยมันจะดูยากเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบเครื่องยนต์นะครับว่ามันสวิงแค่ไหนตอนนี้เนี่ยรถมีอาการสั่นสะท้านตลอดเวลานะครับเผื่อว่าใครที่ใช้ตัวเบนซิน Skyactiv นะครับจะได้มีข้อมูลแล้วกันจุดสังเกตเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูที่นี่เห็นไหมครับรอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่770ลงไปเนี่ย65ไม่ถึง60ก็มี59 52ด้วยนี่ครับแล้วเวลาแอร์ตัดต่อทีก็เด้งขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับไม่นิ่งเลยสะอึกตลอดเวลานะครับแต่ในกล้องมันอาจจะดูไม่ออกผมถึงเอาเป็นตัวเลขที่เป็นวัดรอบให้ดูเลยว่าตัวเลขมันแกว่งเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ทีมช่างเขาถอดออกมาแล้วเดี๋ยวคงได้ดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Mazda Skyactiv ตัวเบนซินนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1.3 ใน Mazda 2 นะครับที่มีระบบการเผาไหม้แบบฉีดตรงนะครับทำไมต้องฉีดตรงก็อย่างที่บอกนะครับเราสังเกตได้นะครับว่าตัวราวตัวล่างตัวนี้เป็นราวของหัวฉีดนะครับซึ่งในรถเบนซินสมัยก่อนเนี่ยหัวฉีดจะถูกฝังไว้กับท่อร่วมนะครับแต่ตอนนี้มีการฉีดตรงเข้าไปที่กระบอกเผาไหม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มีคราบเขม่าต่างๆเกาะตอนนี้เบื้องต้นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเจ้าระบบฉีดตรงเนี่ยมันจะมีคราบเขม่าคาร์บอนเยอะแค่ไหนอันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะครับรถ130,000 กิโลเมตรโดยประมาณเห็นไหมครับมันอาจจะมองยากนิดนึงผมพยายามจะซูมให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยมันติดเป็นก้อนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับถามว่าถ้าท่านไม่ทำความสะอาดมันนะครับรถมันก็จะกำลังตกเพราะว่าอากาศมันเข้าไม่โฟลว์พยายามโฟกัสให้ต้องขอไปนี่เห็นไหมครับนะครับถามว่าเนี่ยหลายๆช่องเลยดูไล่ๆไปพร้อมกันเนี่ยสภาพเนี่ยครับไม่แปลกว่าทำไมเครื่องยนต์ถึงสะดุดเนอะแล้วก็หลายๆคนจะหลงประเด็นไปที่ไปโดนว่าจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดบ้างไปในเรื่องของหัวฉีดพังบ้างนู่นนี่นั่นบางทีเนี่ยมันต้องแก้กันที่สาเหตุที่แท้จริงสังเกตว่าวาล์วฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับที่ตัววาล์วยังมีความขาวๆเหลืออยู่บ้างแต่อีกอันนึงเป็นไงอีกอันนึงมืดเลยเห็นไหมครับอันนี้คันนี้ที่ขึ้นโค้ดนะครับว่า Misfiring สูบ1นะครับวันนี้เรามาดูสูบ2กันบ้างจริงๆสูบ2ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนะฮะเห็นไหมฮะพอๆกันแหละนะครับแต่จังหวะมันตรวจจับเจออันนี้นะครับหรือหลายๆคันจะขึ้นว่า multiple นะครับก็คือว่าเจอเป็นในหลายๆสูบนะครับอันนี้จะซูมยากนิดนึงเครื่องร้อนมากเลยนะครับนอกจากนี้ที่เราจะล้างในช่องพอร์ตทำความสะอาดให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาหัวฉีดมาจัดการด้วยเพราะปลายหัวฉีดเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันสภาพไม่ต่างกันครับนะฮะก็เดี๋ยวชมในตอนต่อไปนะครับก็มาต่อกันนะครับอันนี้เป็นสเต็ปที่เราล้างในส่วนของตัวท่อร่วม ID ของตัวเบนซิน Skyactiv นะครับตอนนี้ก็ล้างแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ข้างในมันก็จะโล่งๆแบบนี้แหละนะครับจะมองไม่เห็นนิดหนึ่งมันใสแล้วตอนนี้นี่ข้างล่างพอเห็นละแวบๆเห็นไหมครับพยายามซูมให้อยู่สักครู่นะนี่นะครับนี่ครับนี่นะนะครับเนี่ยเราล้างให้หมดนะครับลูกค้าจะได้เอาไปแล้ววิ่งดีก็แตกต่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวหัวฉีดเนี่ยผมจะแทรกรูปอินเสิร์ตแล้วกันที่ก่อนล้างแล้วก็หลังล้างพอดีน้องเขาประกอบไปแล้วนะครับก็ฝากไว้แล้วกันเนื้อใครที่ใช้ Skyactiv
นะครับตัวเบนซินผมบอกเลยว่าสำคัญก็คือต้องล้างนะครับเมื่ออายุถึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีนะครับ V9 Red Shop นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับ Mazda 2 Sky Active ตัวเบนซินนะครับ 1.3 นะครับคันนี้ก็วิ่งมา 134,000 กิโลเมตรแล้วนะครับถามว่าที่เห็นในนี้ไฟเอนจินโชว์เนี่ยก็คือมันขึ้นโค้ดเกี่ยวกับพวกระบบจุดระเบิดนะครับแต่สำคัญกว่านั้นคือรถเนี่ยมันมีอาการอืดเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยเนี่ยดูนะครับเห็นไหมครับเสียงมันเนี่ยแล้วก็สะอึกก่อน 4,000 เมื่อกี้นี้แล้วก็เนี่ยช้ามากเลยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะก็อันนี้เป็นข้อสังเกตไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราล้างตัวท่อร่วมแล้วก็หัวฉีดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างแล้วกันนะครับว่ามันจะแตกต่างขนาดไหนแล้วกันแล้วก็คันนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างนึงก็คือเรื่องของเสียงช่วงล่างนะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเคยเช็คแล้วล่ะก็เจอว่าตัวโชคมันแตกคันนี้ลูกค้าก็ไปหาโชคเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันดีขึ้นแต่มันยังไม่หมดนะฮะอันนี้เราก็เลยมาลองกันนิดนึงว่าก็คิดว่าน่าจะนั่นแหละครับลูกหมากแหลกกับคันชักนะครับหรือไม่ก็แย่สุดก็คือปีกนกแต่เดี๋ยวเราจะไล่จากเอาถูกตังค์แล้วสะดวกสุดก่อนเนอะเนี่ยมันจะมีเสียงเบาๆเนี่ยนะครับคือนี่ถามว่ามีโอกาสเป็นแท่นเครื่องไหมมีแต่แท่นเครื่องจะไม่ใช่เสียงแบบนี้นะครับเสียงดังชัดมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะว่าหลังจากที่ตรวจเช็คแล้วเดี๋ยวจะเจออะไรกันบ้างแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆวันนี้ก็รถไม่เยอะแต่ว่าหลายๆคันก็ทำเคสหนักกันเหมือนกันมีMazda 3อีก1คันนะครับที่มาแก้เรื่องเสียงเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาลองกับลูกค้านะครับเป็น Mazda 2นะครับที่ตัวเบนซินนะก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเราไปขับไปด้วยคุยกันไปด้วยเนี่ยแหละอันนี้บอกเลยว่าเนี่ยลูกค้าขึ้นรถมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสัมผัสได้เลยครับว่าคนละเรื่องมันเบากว่าเดิมจริงๆครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายและยาวเลยครับคือของเดิมอย่างที่บอกครับไฟเครื่องโชว์เราก็อืดแล้วก็มีอาการสั่นเนี่ยตอนเนี้ยรอบไม่สะดุดเลยใช่ไหมครับใช่สมูทเลยไม่สั่นมันเหมือนรถแบบปกติเลยใช่เนี่ยปกติที่มันควรจะเป็นมันจะนิ่งคือบางทีเราก็ลืมสังเกตอาการกันอย่างเงี้ยแสดงว่ายางแท่นเครื่องผมมันก็ไม่ได้พังใช่เห็นไหมก็มันนิ่งแล้วเนี่ยเนี่ยครับถึงบอกถ้าเกิดบางทีเราไปเปลี่ยนแท่นมันอาจจะดีขึ้นแต่มันไม่หายขาดแล้วก็ความสำคัญผมมองว่าการเผาไหม้การจุดระเบิดสมบูรณ์มาก่อนดีกว่าเนี่ยกดแล้วมาเลยเห็นไหมครับใช่มันพุ่งเลยของเดิมไม่มีเลยไม่ออกเมื่อเช้าที่เรามาทดสอบกันนะมันเหนื่อยมากเมื่อเช้าเนี่ยที่มาทดสอบกับลูกค้าพอดีไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็บอกเลยว่าช้าจริงๆเวลานี้มันใหม่เลยมาละเห็นไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปลองนะครับเชื่อผมไหมว่าประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเพราะว่ามันสะอาดแล้วมันเครื่องมันใช้น้ำมันสมบูรณ์ขึ้นเราไม่ต้องกดคันเร่งลึกเลยตอนเนี้ยครับโอเคเลยเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่กดแล้วมีมาขึ้นมีแรงกระชากให้เรารู้สึกด้วยเดี๋ยวขับไปน่าจะดีขึ้นอีกนิดนึงแต่อีกหน่อยนึงอันนี้มันยังวิ่งไม่เต็มที่มากเนี่ยเห็นไหมแล้วขม่าเยอะจริงๆนะครับถ้าเกิดใครดูในคลิปเนี้ยจะเห็นนะครับที่ตอนต้นคลิปแหละเดี๋ยวผมตัดรวมกันเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีขม่าจริงๆแล้วก็ช่วงล่างตอนนี้ก็เสียงยังไม่หาย 100% หรอกแต่มันเงียบขึ้นเยอะเวลาวิ่งทางตรงแน่นกว่าเดิมใช่ครับก็ต้องบางอาการอาจจะต้องใช้เวลาจริงๆนะครับก็ถ้าลูกค้าแบบเข้าใจกันแล้วก็มีเวลานะก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเพราะบางอย่าง
ถ้าเปลี่ยนทีเดียวบางทีมันหมดเงินเยอะก็ต้องค่อยๆทำนะครับก็เป็นว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินสกายแอคทีฟเนี่ยต้องล้างข้าวเหมาไหมอันนี้มีคำตอบแล้วเนอะว่ามันมีจริงนะครับแรงตกวิ่งไม่ออกเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็วนกลับทางซ้ายนะเราก็ต้องล้างละกันก็พิจารณาเอาว่าท่านใช้รถติดหรือเปล่าหรือมีอาการอะไรผิดปกติก็ถอดมาล้างได้นะครับของพวกนี้ถ้าถามว่าแนะนำเหรอในมุมมองผมไม่ต้องบ่อยเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลหรอกห่างออกไปหน่อยสัก 60,000 กิโลเมตรนะสัก 60,000 โล 6-70,000ทำสักทีหนึ่งน่าจะเห็นผลนะครับแต่อย่างรถที่ร้านนี่ก็200,000 100,000ทำไป2 ครั้งละนะครับของผมนี่100,000 กว่านี่ก็ใช้ไปเถอะครับอีกประมาณก็เกือบ200,000นู่นน่ะหรือความเปลี่ยนแปลงใช่หรือว่ารู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามมันแปลกๆอีกแล้วก็มาเช็คดูนะครับเพราะไฟเอนจินเนี่ยที่โชว์กันเนี่ยหลายๆคนก็สแกนมาก็จะเจอว่าเป็นมิดไฟนะครับก็คือจุดระเบิดผิดพลาดนะครับก็จะไปขึ้นสูบนู้นสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4บ้างหรือบางคนขึ้นมัลติเพิลเลยก็มันมาพร้อมๆกันแต่จริงๆก็อยากให้ตรวจสอบ1หัวเทียนคันนี้หัวเทียนสภาพยังโอเคอยู่น้องเขาบอกแล้วนะครับ2ก็คือเนี่ยแหละชุดขมเหลาต่างๆแล้วเครื่องเนี่ยมันไม่สะอึกเลยตอนนี้จับพวงมาลัยยังรู้เลยว่ามันเหมือนคนไม่กระตุกมันเดินนิ่งมากนะครับก็ฝากไว้แล้วกันในคลิปนี้นะครับยังไงก็เข้าไปกดติดตามไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็จะทำเป็นคลิปใน YouTube มากขึ้นนะครับใน Facebook ก็อาจจะไลฟ์แต่ไม่บ่อยเท่าของเดิมแล้วกันเพราะว่ามันหายากนะครับอันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับ